ฮ้ยเราคิดว่าเธอเป็นตัวปลอมเปิดกล้องให้เราดูไม่งั้นเราจะไม่คุยกับเธออีกแล้วมันยังสอนไม่จบไงเราก็เลยแบบว่าทิ้งคอนแทคไว้สมัยนี้แล้วลืมฟังแต่ตอนนั้นเคยฝึกแล้วขอเบอร์เนี่ยต้องพูดว่าอะไรทำไมเราเลือกฝึกอันนี้ก่อนคำนี้ก่อนอ่ะพิมพ์ไปเดี๋ยวว่าคิดถึงนี่เมื่อก่อนนี่ไม่มีหลักฐานวิโบมีส่งรูปมีหลักฐานมีส่งรูปหัวนมหัวนมไม่ใช่เอาให้ก่อนนะ5 4 3 2MNK Squad วันนี้นะครับเราจะมานั่งคุยกันในเรื่องประเด็นของการว่าวคุยเรื่องนี้เลยเหรอได้เหรอเพราะฉะนั้นอนุกรม MNK ก็คือว่าวเท่ากับวืดปิ้วแป๋วก็คือจีบสาวแล้วเฟลแบบอะไรก็ได้ที่แบบรู้สึกว่ามันเฟลแล้วจำมาถึงทุกวันนี้มันต้องมีอยู่แล้วแต่ละคนระดับมึงมีด้วยเหรอพี่มีแบบพี่คาดไม่ถึงอ่ะทำไมเข็มกัดสั้นอ่ะโอ้คืออะไรคาดไม่ถึงอะไรเข็มกัดสั้นกันเลยคาดไม่ถึงเอานี่เดี๋ยวเราจะมาเล่าแล้วก็มาบวกกันว่าของใครจะว่าวสุดใครเริ่มไอ้โบ๊ทมาพี่มัมมาผมก่อนจบก็คือว่าสมัยมัธยมสมัยนั้นไม่มีแบบน่าจะ Facebook นะแล้วก็สเปคเราตอนนั้นมันคือจะแบบแนวขาวๆหมวยแล้วตอนนี้ก็ไม่ต่างนะใช่ตอนนี้ก็เหมือนกันแต่คือแบบเราไปเจอคนหนึ่งนี่คนนี้เราชื่อน้องเนยเมื่อก่อนเขาเรียนเตรียมอุดมจำได้สมัยนั้นเราคุยกับเขาคือเราไปเจอ Facebook คนนี้แล้วก็แอดไปแล้วก็คุยไปพักนึงแล้วรู้ว่าเขาเป็นเด็กเตรียมพอคุยไปเขาคุยด้วยว่ะแบบฝันคุยกับกูจริงๆคุยกันแบบจริงจังแล้วก็นัดเจอเขาไม่ยอมเจอทีบอกว่าแบบวันนี้ไม่ว่างวันนี้ติดเรียนวันนี้ติดนู่นติดนี่อะไรแล้วมันมีจังหวะเฉียดกันไหมเฮ้ยเราอยู่ใกล้เธอจังเลยแต่เขาไม่ยอมแล้วไปแล้วต้องกลับแล้วก็คือจะเฉียดเจอกันหลายรอบมาจนเราเริ่มแบบเอะใจว่ะทำไมตังหิดนิดหน่อยนะก่อนนอนคุยกันไหมก่อนนอนโทรคุยไหมอย่างนี้เลยเป็นไงบ้างได้หน่อยครับแล้วเสียงน่ารักว่าตอนนั้นน่ารักเลย แล้วมันมีวิดีโอคอลแล้วจำได้ว่ายุคนี้มี iPhone แล้วด้วยมั้งมีการวิดีโอคอลกันแต่ว่าเขาบอกเขาปิดไฟแล้วกูเปิดหน้าเลยจ้ากูไม่เห็นหน้ากูชัดเลยแล้วฝั่งเขาไฟดับแล้วบอกให้เขาเปิดไฟไหมมีช็อตบอกเธอเปิดไฟยังตอนแรกยังไม่กล้าแบบเฮ้ยเธอเปิดไฟหน่อยยังทำไมเรากูไม่มีวันได้เห็นหน้าทีวะเคยเห็นแค่แบบคางเห็นเป็นชิ้นๆเหรอยังเป็นคนเชื่ออยู่นะเห็นมืออย่างงี้ถือของโชว์จนสุดท้ายแบบผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่งมีการวิดีโอคอลอะไรเงี้ยบ่อยครั้งจนถามเขาว่าเฮ้ยเราคิดว่าเธอเป็นตัวปลอมเปิดกล้องให้เราดูไม่งั้นเราจะไม่คุยกับเธออีกแล้วมันเห็นแต่มืดใช่เราก็เอาไปจินตนาการต่อไม่ได้ ตอนนั้นกูไม่ได้ประเด็นนี้แล้วกูไปมุ่งประเด็นนี้เลยว่ากูจับตัวปลอมมันเริ่มเอ๊ะแล้วมันเริ่มสุดท้ายคือคนพบว่าไม่ใช่ตัวจริงแล้วก็คนพบได้ไงก็เขาไม่เปิดไงเขาก็ไม่มอบตัวด้วยไม่มอบตัวแต่เรารู้เลยว่าถ้าเขาตัวจริงเขาเปิดไปแล้วอย่างน้อยมันเห็นหน้ามันไม่เป็นไรไงอันนี้อยากบอกอะไรกับคนที่เขาคุยกับเราตอนนั้นอย่างน้อยเขาก็เคยทำให้ผมมีความสุขครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครหน้าตาเป็นยังไงแต่ว่าต่อให้เรารู้จักตัวปลอมของเธอแต่เราก็เคยรู้สึกดีกับเธอครับเหตุการณ์คนนั้นคือกูเองมึงรู้ป่ะเอาเรื่องลูกปลาดีกว่าคือโบ๊ทตอนนั้นเหมือนอยู่ม.6 แล้วคราวนี้คือเราชอบเรียนชีวะใช่ปะเราต้องไปสอนโรงเรียนน้องก็คือสวนกุหลาบแล้วคราวนี้คือเขาไม่มีอาจารย์เขาก็เลยบอกว่าโบ๊ทไปแทนละกันแล้วเราต้องไปสอนม.5นะครับแบบประมาณแบบ300-400 คนอะไรอย่างเงี้ยก็ไปแล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็ไปสอนปกติไม่มีอะไรมันยังสอนไม่จบไงเราก็เลยแบบว่าทิ้งคอนแทคไว้สมัยนี้แล้วลืมฟังไม่ตั้งแต่แรกหรอแล้วพี่เหม่อไปไหนมาพี่ไปไหนมาพี่คิดเรื่องอยู่ก็ฟังเขาพี่ก่อนมาป่ามีครูคนหนึ่งอะไรไม่ใช่ไปเป็นครูสอนแทนแล้วไงต่อคือคราวนี้เราก็ทิ้งเบอร์ไว้ทิ้งอะไรทุกอย่างไว้ก็บอกว่าถ้ามีใครสงสัยอะไรก็โทรกลับมาละกันอะไรเงี้ยแล้วจำได้ว่าวันรุ่งขึ้นผมไปเตะบอลที่เอกเตะทุกอย่างขากลับมีเบอร์แปลกๆโทรมาสวัสดีค่ะพี่โบหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ครับหนูชื่อลูกปลานะคะนี่ใช่แล้วคือน่ารักปะเสียงน่ารักคุยยาวเลยนั่งรถเมล์ตั้งแต่ต้นสายคุยเรื่องอะไรคุยเรื่องบทเรียนก่อนเพราะว่าเขาโทรมาถามเหมือนแบบเขาก็ชวนคุยเรื่องบทเรียนไม่เข้าใจที่แล้วนึกภาพว่าเมื่อก่อนผมก็ใส่แว่นตัวก็ใหญ่ๆหน่อยใช่ไหมผมก็แบบไม่เคยแบบมีเรื่องความรักมันไม่เรื่องชู้สาวเลยมันก็บทสนทนาก็จบไปผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมก็บอกโอเคเดี๋ยวมีอะไรก็ค่อยโทรมาใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ที่เริ่มทำแม่งเพราะว่าเขาเริ่มโทรมาแล้ว6 โมงเย็นหรอ6 โมงเช้า6 โมง
เบอร์คะตื่นยังคะอะไรอย่างงี้คิดภาพ ใจฟูไหมใจ เฮ้ย ฟู มัน ไหม น่ารักนะเว้ย ฟูฮะฟูเลยเขาก็แบบเฮ้ยโอเคเว้ยเขาบอกคือน่ารักดีเว้ยอะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาแบบดูแบบว่า keep in touch เราไม่ได้แบบอะไรว่าเหมือนแล้วก็ไปโรงเรียนก่อนเข้าแถวโทรมาแบบเฮ้ยจะเรียนหรือยังคะอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็ผ่านไปมันก็เป็นอย่างเงี้ยจนกระทั่งแบบวันรุ่งขึ้นตี 5:30โทรมาตื่นพร้อมพระเลย อันนี้เหรอตี 5:30แต่ตอนนั้นนึกภาพไหมเราก็ยังแบบว่าเราไม่โกรธหรอกแล้วทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกระทั่งแบบมันบ่อยขึ้นเรื่อยๆเว้ยแบบโทรเข้ามาแบบ มึงไม่เคยโทรไปหาเขาเลยแล้วมัน ก็มีบ้าง แน่ มีบ้าง มึงอย่าข้ามตรงนี้อันนี้สำคัญ แต่สัดส่วนมันน้อยมาก เพราะว่าเขาไม่ 80-20 เปิด เลย ช่องหรือเปล่าเขาโทรมาตลอด ใช่เขาโทรมาตลอดเขาเป็นฝ่ายลุกมาก แล้วนึกภาพเราตอนนั้นเราไม่ได้มีความรักอะนึกภาพไหมแล้วเราโดนอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกมันเลยรู้สึกแบบ หวั่นไหว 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 เออมันเริ่มแบบโทรเข้ามาเวลาเรียนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เริ่มแก้โดยการปิดเครื่องก่อนเขาก็เหมือนโทรเข้ามาแล้วเมื่อก่อนนึกภาพไหม มีเมสเซจเตือนใช่ไห เอ ม อแมสเสจเตือนนะครับโอ้โหมันโทรมาเยอะมากเลยอ่ะไม่เป็นไรเปิดไว้แต่เปิดสั่นแล้วกันจนกระทั่งแบบไม่ไหวแล้วเอาโทรศัพท์เนี้ยยื่นไปให้เพื่อนเอากลับบ้านไปเลยให้ไอ้มาดามอะให้พงษ์อะ มึงแก้ปัญหาอะไรของมึงวะ รู้สึกว่าเริ่มโดนแบบ รู้สึก เข้า ว่า มา รู้สึกว่าไม่แฮปปี้กับเขาแล้ว ความชอบไม่เหลือละ ใช่ มันเริ่มแบบเยอะเกินไปแล้ว อ่า แต่ผมก็ยังแบบรู้สึกว่าให้เฟดกันไปโดยการที่ว่าเดี๋ยวถ้าเป็นเบอร์เพื่อนเดี๋ยวก็คงไม่โทรละเพื่อนผมเอากลับบ้านไปเพื่อนผมโทรกลับมาเลยบอกว่ามึงเขาไม่เชื่อบอกไม่เชื่อวะนี่ขนาดนี้แล้วนี่ให้มึงเอากลับบ้านไปเลยผมบอกว่าผมเขาไม่เชื่อเขาบอกว่าไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยเอาคำมาคืนเสร็จปุ๊บผมอะโทรไปเมื่อก่อนมันต้องโทรไปที่ call center เพื่อบล็อกเบอร์ผมโทรไปบล็อกเบอร์ เรานะ เสร็จปุ๊บบล็อกแล้วใช่ป่ะสักพักหนึ่งแม่งมีเบอร์ใหม่โทรมาพี่โบ๊ทบล็อกหนูทำไม เขารู้เลย เขารู้เลยเขาเปลี่ยนอย่างเงี้ยมา4 เบอร์อ่ะเพื่อโทรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้บดปิดเครื่องหมดเลย โรงเรียนประกาศให้ มะละกอเสียที่สุด ไปพบที่ตรงประชาสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยป่ะโทรเข้าโรงเรียนแล้วครั้งแรกก็ไม่เศร้าแต่ โหดมาก แล้วเสร็จปุ๊บอ่ะบดก็เลยไปบอกอาจารย์บอกอาจารย์วลัยรัตน์เลย อ่า ว่าอาจารย์ครับ เรื่องมัน โด เป็น น ห อ นั ย่าก งนี้ มากเลยครับอะไรอย่างเงี้ยเริ่มเป็นอย่างงี้อุ้ยลูกเขาชอบลูกแหละ เสร็จปุ๊บเราก็ไปเรียนปกติสยามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่คราวนี้คือผมก็กลับปกติผมมาบ้านอยู่สุขสวัสดิ์มันต้องผ่าน BTS ก็คือมาลงที่เมื่อก่อนมาลงที่วงเวียนใหญ่ ตอนอยู่สยามเนี่ยตังหงิดแหละแหมทำไมมันเหมือนมันรู้สึกได้ว่ามันมีคนเหมือนแบบ มันมีพลังรังสี มันมีอยู่อย่างเงี้ยใครตามวะอะไรเงี้ยแต่ว่าผมมันคิดในใจใครจะมาตามกูเข้าใจปะผมก็เลยแอบก่อนคือลงสาแดงก่อนผมลงสาแดงปุ๊บรอโอเคแล้วกูก็เข้าไปใหม่นึกภาพไหมลงเพื่อเช็คเข้าไปใหม่ ลงก็เปลี่ยนขบวน มันก็ยังเห็นไอ้เนี่ยเหมือนไอ้ประมาณอย่างเงี้ยใส่หมวกอย่างเงี้ยเข้ามา ใส่หมวกด้วย เดี๋ยวก็แต่งตัวยังไงไม่ใช่นักเรียนเหรอ ไม่ใช่ เฮ้ยมันนางสายลับเลยว่ะมี ไม่ ไม่ จริง ก็ใส่หมวกกดหน้าอย่างเงี้ย อะไรหมวกเราไม่รู้เอาจริงไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นใครจะมาตาม คือยังไม่ได้โยงตอนนี้ยังไม่ได้โยง ไม่โยง แต่แค่รู้สึกว่ามีคนตาม เรารู้สึกอย่างนั้นก็เลยลงสาแดง อ่า แล้วก็เข้าไปใหม่แล้วเขาก็เข้าตามไง มันดูอันตรายด้วยนะ มันเอางี้กูขอลงอยู่สถานีหนึงคราวเนี้ยผมคิดว่าถ้าผมเข้าแล้วก็ออกมันก็อาจจะเวเดิมกูออกสถานีเลยตามเลยเว้ย เห็นแล้วเห็น เห็นเลย คนดีว ใช่เหลือเลยผมรถเดินทางนี้แล้วมันมีถนนตรงกลางสักพักหนึงพอเหมือนรถหยุดอะถนนเขาข้ามรถหยุดเลยรถหันหน้ากลับไปเลย ยังไงต่อ แล้วเจอปะ เจอ นั่นคือครั้งแรกที่ แล้วบดถามเลยว่าลูกปลาใช่ไหม อันนี้คือรู้แล้ว อันนี้ ใช่ คือ ผมคิดออกคนเดียวเลยพี่ อ่า เขาใส่เสื้อปกติเลยแต่เขาใส่หมวก อืม แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคนะเว้ยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าทำไมเหมือนแบบไม่ติดต่อเขาเลยเขาบอกว่าโอ้โหทำขนาดนี้มันเกินไป มันแบบว่ามันพี่รู้สึกโดนคุกคามแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราบอกว่าอย่าทำอีกคือมันไม่ดีกับใครเลยพี่ก็รู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็ไอ้นี่ไป ก็คือยอมแยกไม่ได้แลก ยอมแยกเพราะว่าโอ้โหมึงจะแลกอีกเหรอจากนั้นก็ไม่มีแล้วก็เนี่ยเพื่อนก็เป็นเรื่องเล่าของเพื่อนแบบโอ้โหไอ้โบ๊ทไม่งอย่างฮอต โอ้โหเรื่องมึงดีจังหวะ เรื่องจริงค่ะบอกแล้ว ตามพี่หมากกับพี่ปีนมา ของกูเนี่ยมันเป็นเรื่องของผมมันเกิดเป็นช่วงมหาลัยทรงมันจะไม่ใช่ประมาณนี้นะจะเป็นแบบผมยาวผมหยิกๆใส่เสื้อมือสองเพราะว่าอยู่วังหลัง วังหลัง เออ วังหลัง เกงยีนเซอร์เลยใส่คอนเวิร์ตก็คือสภาพเฮี้ยเลยแหละแล้วตัวเดฟๆแต่ตอนนั้นคิดว่าตัวเองเท่มากช่วงนั้นเริ่มเป็นดีเจแล้วด้วยมั้งไปเจอน้องคนหนึ่งที่ผับจังหวะน้องเขาจะกลับนี่แหละรุ่นเพื่อนผู้หญิงนะก็ไปขอเบอร์ให้น้องเขาเดินกลับก็เห็นแบบขาวๆใกล้ๆแล้วก็แบบให้พินบีวันนั้นแอดไปก็ยังไม่คุยนะเพราะว่าเมาแล้ว แต่ว่าวันรุ่งขึ้นตื่นมาก็แบบทักไปโอเคคุยกันถามชื่อถามอะไรกันเริ่มข้างรักคือเขาคุยแบบมาแรงอ่ะอยู่ดีๆเรียกที่รักแล้วแบบ โอ้โห คุยกันทั้งวันเริ่มโทรคุยแล้วคือก็แบบไม่อยากเข้าข้างตัวเองหรอกแต่ว่าเขาก็เจอเราแล้วนี่หว่าแสดงว่าจริงๆอะไรเงี้ยก็คุยกันมาปกติเลยจนว่างก็นัดไปเจอกันไปดูหนังเราก็ไม่ได้แต่งรออะไรอ่ะเพราะปกติก็เป็นคนแบบโอเคนี่ก็คือชุดนี้ของกูปกติพอเจอหน้ากันปั๊บแม่งทำหน้าแปลกๆคงแบบออกเวิร์ดเฉยๆแบบไม่ได้เจอตัวจริงกันคุยกันไปตั้งเยอะอะไรเงี้ยค่อยไปต่อ
มันอยู่ใกล้ร้านที่เจอกันด้วย ก็กะว่าจะไปต่อร้านนั้น ดูหนังจบออกมา ก็เตรียมแล้วเย็นพอดีประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งจะได้ไปกินต่อนั่งชิลกันต่ออยู่แล้วอยู่ดีๆไม่ว่าง ตอนแรกนัดกันแล้ว ก็คือวันนี้กะว่ายาวเลย อ่า น้องก็เราต้องไปแล้วว่ะขอตัวเราก็แบบโอเคได้ไปก็ได้นี่กูก็ยังไม่ได้อะไรนะ ก็คิดว่าไม่ได้คิดว่าว้าวด้วยนะตอนนั้นเพราะว่าใจก็คิดว่าก็กูก็มาหาเพื่อนอยู่แล้วแผนแรกกูก็คือมาเจอเพื่อน แต่ว่านัดเขาเป็นให้มันเป็นการออกจากบ้านครั้งเดียวก็ไปก็นั่งกินกับเพื่อนไปจนก็พิมพ์ทิ้งไว้อะไรเงี้ยพอดึกๆกลับบ้านมาดูมันไม่ตอบมันเริ่มเงียบเช้าโทรไปก็ไม่หลับยุ่งอยู่พิมพ์มาเราเรียนแป๊บนึงนะกูก็แบบมีอะไรก็พูดมาเลยนะน้องก็บอกว่าไม่ใช่แบบที่คิดไว้ กูแบบมึงเห็นหน้ากูแล้วนะมึงเข้าใจปะคือกูอ่ะไม่ได้เป็นคนเข้าข้างตัวเองขนาดนั้น แต่ว่าก็มึงก็เห็นกูแล้วนี่ก็เลยถามว่าเจอกันแล้วไม่ใช่แบบที่คิดไว้คือน้องมันก็บอกว่าวันนั้นหนูไม่รู้จริงๆวันนั้นหนูไม่รู้จริงๆกูว่าจะโกรธแต่กูว่าขำ แต่ตอนนั้นไปเจอมันแบบว่ามันมีไฟมีอะไรช่วยป่ะ มันหลัวเปล่าพอไปเดินห้างมันจะโดดเปล่างั้นน่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าวันนั้นฝนมันตกด้วย อ๋อเลยเปียกไปอีก ตัวมันเปียกด้วยมั้งไม่ได้ถึงกับเสียความมั่นใจอะไรเพราะว่าแบบเฉยๆอยู่แล้วก็นั่นแหละเรื่องผู้หญิงเรื่องเดียวในชีวิต ที่เหลือเราไม่ได้ต้องมาอยู่ในเราคิมๆกับพี่หม่ำ เรื่องนี้มันเด๋อยังไง เล่ามา คือตอนนั้นผมเคยไปแบบไป exchange ที่เกาหลีอ่ะแล้วมันมีผมก็ไปแบบมหาลัยนึงมันเป็นมหาลัยสหะแล้วมีวันหนึ่งที่มันจะมานั่งรถบัสขึ้นเขาทุกวันมองไปเห็นคนหนึ่งที่แบบโหคนนี้โคตรน่ารักเลยเป็นแบบผู้หญิงเกาหลีอ่านหนังสืออยู่น่ารักสุดๆแบบ คือไม่เคยเจอใครใช่เท่านี้ คือเด่นอยู่ในรถบัสนั้นคือเด่นอยู่คนเดียว ก็แบบเอาไงดีวะกูไม่ใช่คนเกาหลีเอาไงดีวะแต่ตอนนั้นเคยฝึกแล้วขอเบอร์เนี่ยต้องพูดว่าอะไร ทำไมเราเลือกฝึกอันนี้ก่อน คำนี้ก่อนนะ ก็เผื่อไงเขาก็ลงหน้าประตูแต่ผมอะต้องขึ้นเขาไปอีกผมก็เลยแบบลองดูยังไงก็แบบเจอครั้งเดียวแล้วเขาก็เดินผมก็เดินตามแล้วทักเขาเลยอันยองนำจาชิงกูอิเซลก็คือมีแฟนไหมเขาบอกว่าไม่มีทำไมเหรอกูบอกว่าขอเบอร์หน่อยได้ไหมแล้วเขาก็แบบโอเคเฮ้ย แล้วเขาให้เบอร์กูมามันไม่ใช่ให้เบอร์ให้กาเก่าดีใจเว้ย พี่ดีใจกับตัวหน้าเหรอ ไม่ใช่เขาก็เดินไปแล้วโอ้โหเฮียการที่แบบคุยกับผู้หญิงเกาหลีครั้งแรกของเรามันสักเซสว่ะกูว่ากลับเข้าไปห้องเรียนแล้วก็แบบโอ้โหเคลิ้มทั้งวันทั้งคืนแล้วนี้ตอนเย็นผมก็นั่งแชทก็แชทไปหลายวันอยู่นะแล้วแชทเป็นภาษาแบบเกาหลีอะว่าเขาคุยภาษาอังกฤษน่าจะไม่ได้แต่วันที่เขาส่งมาผมก็เอาเข้าไปแบบ Google Translate ส่งกลับtranslate ส่งกลับอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบโอ้โอป้าทำไมแบบพูดภาษาเกาหลีเก่งจัง ก็พิมพ์ไปได้แบบประมาณแบบเกือบอาทิตย์กูแบบลองชวนเขาแบบมาเจอดูแล้วกันไปดูหนังกันไหมโอเคไปสิทีนี้เขาบอกว่าอย่างเงี้ยก่อนไปดูหนังทำอะไรกันดีผมเป็นคนชอบเดินตามเมืองเกาหลีเราก็เห็นแบบร้านพวกไก่ทอดอย่างเงี้ยเยอะแต่เรายังไม่เคยได้ลองกินไอไก่ทอดกับเบียร์นี่แม่งน่าสนใจว่ะไปร้านแบบไก่ทอดกับเบียร์กันไหมแล้วเขาก็บอกว่าทำไมไปไก่ทอดเกาหลีคือประเด็นไอไก่ทอดเกาหลีของคนเกาหลีมันไว้สำหรับแบบเวลาไปเที่ยวเสร็จแล้วก็ไปกินไก่ทอดกับเบียร์แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบคู่รักกันครั้งแรกมันจะต้องแบบไปเจอที่คาเฟ่ก็ถามมาว่าเนี่ยไปคาเฟ่ไหมกูบอกว่าไม่เอากูอยากกินแบบไก่ทอดเกาหลีกูไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไปแบบคาเฟ่คือมันน่าทำเขาไปทำไมวะไม่เอาไม่ไปคาเฟ่อยากกินไก่ทอดกับเบียร์แล้วผมพิมพ์มันนั้นไปเสร็จปุ๊บไม่ตอบอะไรมาอีกเลยพิมพ์อะไรมันไม่ตอบอีกเลยจริงเหรอหายไปเลยโหแสดงว่ามันอาจจะดูเหมือนว่าไอ้คนนี้แม่งไม่ได้คิดกับเราแบบฉันว่ามันเหมือนว่าพี่ไม่ได้จริงใจกับเขาอะไรประมาณนั้นป่ะเหมือนในคล้ายแบบมองเขาเป็นผู้หญิงกลางคืนเป็นแบบนั่งชิลแบบดึกดื่นค่ำๆคืนมันไม่น่ารักไม่ได้จีบแล้วไม่แต่พอพี่หม่ำแบบโชว์สกิลเกาหลีไปเยอะไงเขาคิดว่า แล้ เข้าว ใจหมดแล้วว่า ก็เลยไปถามพี่ฮองถามเพื่อนเกาหลีสุดท้ายเขาก็บอกเนี่ยว่าเชื่อจากวันนั้นก็ไม่ได้คุยเลยไม่ได้คุยเลย เชื่อไม่พลาดผลเรื่องแค่นี้เหรอวะแปลกมากแต่ว่าเป็นเรื่องวัฒนธรรมไม่ดีนะอันนี้ไม่น่ารักว่ะนี่น่ารักว่ะมาโหวตกันดีกว่าเรื่อง4คนชอบเรื่องใครสุดถ้าวันนี้ผมให้พี่หม่ำชอบเรื่องพี่หม่ำกูชอบเรื่องนี้เหมือนกันชอบเรื่องพี่หม่ำเป็นเรื่องไม่มีอะไรเลยเด้อแต่มันเป็นความต่างที่แบบมันไม่ควรมองข้ามมันเขียนเป็นซีรีส์ได้เป็นตอนเป็นหนังสั้นได้เลยนะเพราะคอนฟ lict เดียวเลยมันจะมีโอกาสให้เขาคอนแทคมาป่ะพี่เอาจริงตอนนี้จำหน้ายังไม่ค่อยได้แต่รู้ว่าสวยมากแต่จำไม่ได้แล้วหรือว่าคือเราอยากแก้ไอ้โบ๊มชอบเรื่องไงชอบของพี่หม่ำเลยรู้สึกอินมันเป็นการว้าวแบบน่ารักไม่เลยคือแบบสมัยก่อนมันแบบมันต้องอย่างนั้นจริงๆนะเว้ยลงทุนทำเป็นหนังไหมมันลงทุนไม่เยอะนะหนังสั้นเรื่องนี้คือเขาได้มาดูเขากลับมามันเจอมันเรื่องราวคล้ายกับที่เราเคยเจอเลยยังไงก็ขอให้เรื่องวนไปถึงคุณคนนั้นเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมานั่งทอล์กกันใหม่ก็ได้อีกฟิลนึงนะเป็นการทอล์กที่เราไม่เคยคุยกันมาก่อนเพราะปกติเจอกันปุ๊บเมาก ดไลค์กดแชร์สำหรับช่องมีนาคมด้วยวันนี้ MK Squad ไปแล้วจ้า
ครับ